ว้าหยังว่าหยังก็ได้เอามันคนคือมันนกกดนกกดแม่มึงเว้าเป็นสิเอิ้นแล้วมันมีแต่ห้องนะตัวนกกดอ่ะห้องจังได๋ปูดปูดปูดเลยเจ้าออกมาอย่างบ่ค่อยสิล้ำก็จักล้ำได้ไหมฟังหูไว้หูได้ไหมที่มาย่องตาหลานเจ้าของล้ำแม่มันจะไหนกูเยี่ยวใส่สังกะสีกับม้วนก็นี่เว้ยพี่น้องมาหลายๆนี่บ่ได้ตั้งใจมาเบิ่งของภาพอันนี้ลูกผู้ใดล่ะเนี่ยลูกบักแพ้ลูกบักแพ้สิมันสิบ่เป็นบ้าคือพอมันซะสิเจ้าเอาเจ้าเบ้าดีๆนะเป็นจังว่าพอมันเป็นบ้าอยู่นี่บ่เห็นสิมันแผลหัวน่ะที่เดือดหลายจ้องไว้เครื่องนั่นน่ะมันจ้องหาพอหาแม่มันสิคันแผลมันว่าแผลเหมือนกระบอกเอาล่ะมันบ้ามีแผลคักๆแล้วแม่นบ่พี่น้องแม่นได้ยินบ่หูได้ยินบ่มันเจ้าออกมารุ่นเจ้าคือมาเก็บคะแนนนี้ก่อนข่อยกับหลานจะนี่เฮ้อข่อยบ่ได้เก็บคะแนนข่อยเอาความจริงมาเว้าจังไดจังสิเอามันมาล่ำอีแป้งนั่นแหละก็ใส่ได้แล้วเศร้าโลดถ้าล่ำพ่อปันเนี่ยเห็นลูกเห็นหลานดีก็ผู้อื่นนี่แม่เอากับพ่อไว้อันเจ้าเล่ากับว่าดียี่ตัวปีไก่เรายังให้รถเจ้าคันหนึ่งพุ่นอย่าเบ้าเลี้ยงรถนี่กูแค้นนี้ยังโย่ยู่ตะมือที่แรกแม่อันแม่นกจะจักในรถห่างๆกับให้เรารถไหมมันรถไหมเอาขึ้นได้ยู่อยู่เนี่ยโย่กูขับบ่เป็นแม่นกกับใจดำอำมาหิตใจดำปานนี่อันนั้นสีดำซ้ำไหนนั่นอันไหนอยู่เนี่ยใจนั่นล่ะไปพวกขอเสร็จแล้วไปบ้านสิเฮ็ดยังเอาไปสิมารับให้พี่ให้น้องเบิ้งนี่พี่น้องมาเลยหลายนี่มาเบิ้งข่อยเห็นแม่ยายย่องบ่พี่น้องเฮ้ได้ยินบ่หูได้ยินบ่แม่ยายย่องมาตาใสห่วยมาตาเลี้ยงอีหลานเอาคณะเลี้ยงอีหลานกับมาบ่มือนี่ห่วยเมื่อโตมันนี่ละกูโอ้ยขึ้นป้ายเดียวนี่ละพี่น้องกูไหนหูจักเพิ่นนี่เลยใส่ละป้ายกูน่ะนะเอามาดึงไว้แม่มันอย่างเดียวเนี่ยนี่ไรเนี่ยโอ้ยร้านเขาจิตื่นให้มันตายรถไปอีละมันโอ้ยขึ้นป้ายเนี่ยกูนั่งเล่นไว้เขาก็จะมาเบียดยังไงตัวมันเหยียบหาแม่มันทีเดียวเนี่ยโอ้ยกูแพ้ก็แม่กูบุญชดเนี่ยโอ้ยถ้ามึงไปเหยียบพ่อกูสบายเอาละมึงว่ากูรับทุนเท่าไหร่เนี่ยพ่อกูย่างไปซื้อจนล่าพุ่นจอดแต่ว่าเงินแม่นกซื้อนี่เหรย่างไปยังโอ้ยเนาะมันผ่านป้ายนี่แล้วมันไงปันในเสียงอีสานซื่อป้ายที่นี่ใช่ล่ะป้ายนั่นละอ่านยังไงล่ะพ่ออ่านออกว่าพี่น้องมันกลางแม่แบบไหนเดี๋ยวงั้นไผ่ละเอาให้กูว่างหันน่ะขันไหวมันไปใส่เดี๋ยวว่างบ้านซะแม่เฮ้ยเจ้าของดึงออกไปเพราะแม่นข้างเนาะโอ้ยมันก็ป้อนให้กูเนาะโอ้ยดีได้แม่เลยงูหลอกเสียกสิกัดดิกลางให้พี่ให้น้องไม่ยังอ่ะหาบไว้โอ้ยเอาไปนี่ป้ายบักไงบักเง่าคนนี้อย่างนี้นะอยากอายบ่เสียงอีสานน่ะนี้ลบเขาหุมนี่โอ้พาป้ายคณะที่อยู่เนี่ยเหมือนโตมันนี่แล้วคณะเจ้าบดที่เนี่ยคณะควายนี่แล้วอันคนร้อยนี่ก็แม่นดีอยู่เนี่ยก็แม่นนั่นละเนาะโอ้คนร้อยมีตัวรูปรอๆไปไม่ก็รูปร้อนๆตัวมีตัวผัวกูเว้ย